สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกนิกาบายภูนศิษฐ์การ์เด้นนะคะในขณะที่เชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นปัญหาใหญ่กับเศรษฐกิจนะคะทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยจะต้องปิดตัวลงไปแต่ก็มีธุรกิจหลายชนิดเช่นกันที่กลับเฟื่องฟูค่ะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ถ้าไม่เล่นบิตคอยน์ไม่เล่นคริปโตก็หันมาสนใจต้นไม้นะคะเนื่องจากว่าเจ้าต้นไม้เนี่ยค่ะเป็นธุรกิจตัวหนึ่งที่กำลังสวนกระแสสร้างรายได้มีข่าวกันออกมาว่ามีรายได้เป็นหลักแสนหลักล้านมันจริงหรือเปล่าเพราะงั้นวันนี้ติ้งจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยที่เขาเล่ากันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าขายฝันคะค่ะความเป็นมาเป็นไปของตลาดต้นไม้ในประเทศไทยนะคะช่วงที่เขาบูมกันมากๆเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อประมาณต้นปีที่แล้วค่ะช่วงที่ว่าเราเริ่มล็อกดาวน์กันใหม่ๆคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมก็อยากจะสนใจความเขียวทีนี้ก็เลยทำให้ราคาของต้นไม้อ่ะพุ่งสูงขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากคนอ่ะเปลี่ยนอาชีพนะคะตกงานไม่มีงานทำหรือว่าธุรกิจหลายๆตัวต้องปิดตัวลงก็เลยมีคนเข้ามาหาอาชีพใหม่ๆเข้ามาทำซึ่งพอเห็นว่าคนกำลังนิยมต้นไม้เขาก็เลยอยากจะมาซื้อขายต้นไม้กันทำให้ราคาต้นไม้แล้วก็ความต้องการของต้นไม้พุ่งขึ้นไปจนมีความน่าเป็นห่วงแล้วก็มีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถหลายๆท่านเป็นปูชนียบุคคลหลายๆคนก็ออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงกันค่ะเนื่องจากว่ากลัวว่าความรุนแรงของตลาดหรือว่ากระแสราคาแล้วก็พวกเม็ดเงินต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดสำหรับมือใหม่หรือว่านักลงทุนใหม่ๆที่เข้ามาเล่นแต่ว่าคำเตือนของอาจารย์ก็ไม่มีผลค่ะเพราะว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะเพราะงั้นวัตถุประสงค์ของการทำคลิปนี้นะคะอันนี้ติ้งต้องบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวและก็ด้วยทั้งด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ด้วยความที่ว่ายังไงธุรกิจและชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะเราก็ต้องทำงานกันต่อไปค่ะในสถานการณ์ที่ต้นไม้ราคาสูงมีกำลังซื้อกำลังขายกันอย่างแบบว่าซื้อมาขายไปเร็วกันปุ๊ดปั๊ดแบบนี้นะคะคนจิตอ่อนเนี่ยนะคะเวลาดูสื่อมากๆปุ๊บก็จะหูแว่วใช่ไหมเฮ้ยอะไรมาไม้ด่างมาฉันก็วิ่งไปซื้อไม้ด่างเฮ้ยมอนสเตอร่ามาฉันก็วิ่งไปซื้อมอนสเตอร่าอาทิตย์นี้บอกว่าบอลมาอาทิตย์หน้าบอกว่าอะไรมาอีกนี่ก็จิตอ่อนวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแค่เรานั่งมองปุ๊บเราก็เหนื่อยแทนแล้วสื่อเวลาประโคมข่าวเนี่ยนะคะเขาจะบอกในมุมที่เขาประสบความสำเร็จนะเวลาเขาทำอะไรสำเร็จเขาก็จะมาบอกแต่ต้นไม้ที่เขาขายไม่ได้ต้นไม้ที่มันตายเขาไม่เล่าให้ฟังเหมือนกับคนถูกหวยค่ะซื้อ100 งวดถูกงวดเดียวเล่า3 บ้าน8 บ้านเล่าเท่าไหร่ก็ไม่จบใช่ไหมคนฟังก็ชอบฟังอะไรที่มันแบบละลื่นหูฟังแล้วบันเทิงจิตบันเทิงใจฟังแล้วแบบว่ามีความหวังมีความรู้สึกแบบว่าฮึกเหิมก็จะเลือกฟังแต่ในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จเพราะงั้นจริงๆแล้วเราลงทุนทำธุรกิจนะคะเราต้องดูทั้ง2 มุมค่ะในมุมที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไงในมุมที่เกิดความผิดพลาดมันผิดพลาดตรงไหนมาต่อเลยว่าก่อนที่เราจะลงทุนมันก็จะมีคำถามว่าไอ้ต้นไม้ราคาแพงๆสูงๆเนี่ยเขาซื้อไปทำอะไรกันจ๊ะราคาหลักแสนหลักล้านขายจริงไหมซื้อไปทำอะไรใครจะซื้อเราต้องรู้ก่อนเลยค่ะว่ากลุ่มลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อต้นไม้เนี่ยมีอยู่ติ้งแยกเอาไว้นะสำหรับส่วนตัวของติ้งแยกเอาไว้เป็น3 กลุ่มค่ะกลุ่มแรกเลยก็คือนักสะสมค่ะกลุ่มที่2เลยก็คือนักจัดสวนคือซื้อไปใช้งานแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือนักธุรกิจหรือนักเก็งกำไรก็คือซื้อมาขายไปหรือเพื่อการลงทุนค่ะกลุ่มแรกที่จะซื้อต้นไม้นะคะก็จะเป็นพวกอยู่ในกลุ่มที่เป็นนักสะสมค่ะนักสะสมเนี่ยเขาซื้อต้นไม้ไปทำอะไรคะซื้อต้นไม้ไปเสพหาความสุขชอบรักดูแลเพราะงั้นคนกลุ่มนี้จะหาซื้อต้นไม้ที่มันเป็นไม้หายากหรือไม้ที่ตัวเองชื่นชอบโปรดปรานถ้าหากว่าไม้พวกนี้ค่ะมีราคาสูงราคาแพงยังชอบไหมก็ชอบแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อของแพงนะคะถ้าราคามันแพงเนี่ยเขาสามารถรอได้ของหายากเขาก็ยังอยากได้อยู่ของที่เขาชอบเขาก็ยังอยากได้อยู่แต่ว่าถ้ามันแพงฉันก็รอก่อน
เอาไว้เดี๋ยวราคามันถูกลงฉันก็ยังไม่สายไปเพราะยังไงฉันก็ยังรักอยู่ดีอีก1 ปี 2 ปีผ่านไปถ้าราคามันถูกลงฉันค่อยกลับมาซื้อก็ได้นะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักจัดสวนค่ะนักจัดสวนเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีศิลปะในการเลี้ยงต้นไม้เนาะเขาก็ใช้ต้นไม้นะคะเอาไปจัดงานเอาไปจัดพื้นที่เอาไปทำแลนด์สเคปพวกนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการซื้อต้นไม้ที่มีจำนวนและมีปริมาณเพื่อที่จะเอาไปขายงานจัดสวนตกแต่งพื้นที่แบบนี้เนาะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะสภาวะตลาดหรือว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยทุกที่ทั่วโลกค่ะการท่องเที่ยวแล้วก็ห้างสรรพสินค้าหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆก็หยุดชะงักหมดงานจัดสวนเนี่ยมันก็เลยทำให้ขายงานไม่ได้อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีการจัดสวนเวลาเขาขายงานค่ะเขาจะขายเป็นตารางเมตรเพราะงั้นตารางเมตรหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยต้นไม้หลายๆชนิดหากต้นไม้มีราคาสูงมากๆเนี่ยค่ะเขาไม่สามารถขายงานได้เช่นกันค่ะเพราะงั้นการจัดสวนเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นการชะลอตัวค่ะไม่มีเหตุผลที่จะต้องจัดสวนด้วยต้นไม้ราคาแพงเพราะงั้น2 กลุ่มนี้ชะลอการซื้อชะลอการจ่ายตังค์เนาะเหลืออีกกลุ่มเดียวค่ะซึ่งเป็นเป้าหมายหลักที่จะต้องซื้อต้นไม้ให้ได้จะแพงแค่ไหนฉันก็ต้องซื้อให้ได้เพราะว่าเขาเป็นนักเก็งกำไรซื้อมาขายไปเป็นนักลงทุนค่ะเมื่อลงทุนแล้วเนี่ยต้องคาดหวังมีใครบ้างที่ว่าลงทุนแล้วคิดว่าเฮ้ยฉันลงทุนเพื่อให้ขาดทุนมันเป็นไปไม่ได้เพราะงั้นทุกคนอะลงทุนก็เพื่อคาดหวังที่จะได้ผลกำไรใช่ไหมเสร็จแล้วพอถ้าหากว่ายอมให้ราคาที่สูงเพื่อที่จะให้ต้นไม้ได้ต้นไม้มาเพราะงั้นมันมีการขายหลายๆครั้งจากราคาที่ออกจากสวนไป 1,000 บาทไปสู่มือที่2เป็น 1,500 ไปสู่มือที่3เป็น 3,000 ไปสู่มือที่4เป็น 6,000 มันก็จะเป็นการขยับขึ้นไปเป็นขั้นบันไดอันนี้ค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาต้นไม้มีราคาแพงเนื่องจากการรีเซลขายหลายๆครั้งจนมือสุดท้ายเขาเรียกว่าต้นไม้ราคาติดดอยนั่นแหละค่ะดังนั้นเราก็เลยจะต้องระวังเราต้องไม่ให้ตัวเราเองนะคะเป็นผู้ซื้อคนสุดท้ายไม่งั้นเราก็จะไปอยู่บนดอยนั่นหมายความว่าเราจะไปซื้อในราคาที่มันติดดอยซึ่งไม่สามารถทำกำไรได้เสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าราคาที่ติดดอยเนี่ยนะคะหรือว่าราคาที่มันสูงมากเกินจริงเนี่ยมันเกิดจากการรีเซลหรือว่าการปั่นกระแสอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็นห่วงแล้วเขาตักเตือนมามีส่งสัญญาณมาเนี่ยค่ะว่าถ้าหากว่ามันมีการปั่นกระแสเนี่ยมันมีจริงไหมคนที่เข้าไปถ้าสามารถทำกำไรได้ก็จะบอกว่ามันไม่จริงแต่อันเนี้ยทุกวงการนะคะเถียงไม่ได้ติ้งบอกเลยว่าเถียงไม่ได้ในทุกที่ทุกวงการนะคะถ้าตรงไหนที่มันมีผลประโยชน์มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเห็บหมัดปริงลิ้นไลหรือว่ากาฝากอะไรทั้งหลายนะคะเข้ามาดูดกินหาผลประโยชน์แน่นอนเพราะงั้นไม่ต้องปฏิเสธค่ะว่าพวกปั่นราคาไม่มีแน่นอนเพราะงั้นรู้อยู่แก่ใจนะว่าใครทำหรือไม่ได้ทำใช่ปะเพราะเดี๋ยวทัวร์ลงพี่ติ้งอีกเดี๋ยวทัวร์ลงตัวเองผ่านไปเลยเสร็จแล้วเราจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนถ้าหากว่าเราจะลงทุนเราต้องหาดูข้อมูลนะ2 สิ่งที่เราต้องมีและ5 สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจต้นไม้นะคะ2 สิ่งที่เราต้องมีก็คือ1เงินทุนค่ะเงินทุนคุณต้องมีแน่นอนถ้าคุณไม่มีเงินน่ะคุณจะแบบว่าจับเสือมือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้นะณชั่วโมงนี้ตอนนี้มีเงินแล้วยังจะต้องมีเพื่อนด้วยไม่งั้นไม่มีใครช่วยหาต้นไม้นะจริงๆแล้วต้องเป็น3 สิ่งเลย3 สิ่งเลยเอาละกันติ้งแถมไปให้อีกอย่างหนึ่งต้องมีเงินทุนค่ะเงินทุนที่เราหามาเนี่ยนะมันจะต้องเป็นเงินที่ค่อนข้างนิ่งและคุณต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าคุณลงเงินก้อนนี้ไปตีว่าเราไม่ประสบความสำเร็จตีค่าว่าเงิน100,000 บาทที่เราเอามาเนี่ยมันเกิดเป็น0ไปเลยไม่ประสบความสำเร็จต้นไม้ตายไปเลยเนี่ยคุณจะต้องไม่เดือดร้อนคุณไม่ได้ไปกู้ไปยืมไปหาดอกเบี้ยมากู้เงินมาซื้อต้นไม้ถ้าหากว่ามันเสียหายไปเนี่ยคุณจะต้องไม่เดือดร้อนมันจะไม่ทำลายความมั่นคงของชีวิตของครอบครัวของตัวเราเองเนาะเพราะบางคนบอกว่าพี่ติ้งเราจะลงทุนต้นไม้เนี่ยจะเอาอะไรดีอยากจะไปกู้เงินมาซื้อต้นไม้พี่ติ้งไปเลยจ้ะพี่บอกไม่ได้แนะนำไม่ได้เลยแบบนี้นะเพราะว่าบอกเลยว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงเงินนะอันดับแรกเลยจัดสรรเงินแบ่งไว้ให้ดีค่ะ
แบ่งเงินไว้สำหรับเงินทุนที่จะมาลงเนี่ยส่วนหนึ่งอย่าเป็นทั้งหมดของชีวิตของคุณนะคุณต้องแบ่งเงินจัดสรรเงินให้ดี2ก็คือเพื่อนก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนเจรจาพูดคุยนู่นนี่นั่นกันรู้จักความเคลื่อนไหวสืบหาข่าวนู่นนี่กับเพื่อนๆหรือว่าวิธีการปลูกเลี้ยงต่างๆอันนี้ต้องมีค่ะแล้วก็3ก็คือพื้นที่ที่เหมาะสมในการเลี้ยงต้นไม้ชนิดนั้นๆที่เราจะเอาไปเราจะมาทำธุรกิจเช่นถ้าเราชอบเลี้ยงแคคตัสเราก็ต้องมีโรงเรือนสำหรับแคคตัสอุณหภูมิที่มันเหมาะสมกับต้นไม้ชนิดนี้อยากเลี้ยงไม้กลุ่มเอรอยเราอยากได้ไม้กลุ่มเอรอยก็ต้องศึกษาหาข้อมูลว่าจะต้องเอรอยเนี่ยเป็นพืชที่ชอบโรงเรือนแบบไหนสภาพแวดล้อมแบบไหนเราก็ต้องทำโรงเรือนให้เหมาะเพราะงั้นเราต้องดูว่าสภาพโรงเรือนหรือพื้นที่ที่เรามีอยู่มันเหมาะกับการที่จะเลี้ยงต้นไม้ไหมถ้าไม่เหมาะเราต้องหาความรู้ว่าจะทำอย่างไรค่ะ5สิ่งที่ต้องรู้นะการที่เราจะลงทุนค่ะเราต้องศึกษาหาข้อมูลเพราะอย่างนั้นไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วเป็นไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วเก่งเพราะงั้นเราต้องหาข้อมูลแรกในการที่เราจะหาสำหรับการลงทุนนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ค่ะเราต้องปลูกต้นไม้ให้เป็นดูแลต้นไม้ให้เป็นและรู้ข้อมูลพื้นฐานของต้นไม้ยิ่งเรามีข้อมูลมากๆเท่าไหร่ยิ่งเรามีประสบการณ์มากเท่าไหร่เราจะยิ่งประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะข้อ2ค่ะเราต้องรู้จักแหล่งซื้อต้นไม้ค่ะถ้าหากว่าเราไม่อยากเป็นมือสุดท้ายเราก็ต้องหาแหล่งซื้อต้นไม้ที่ราคามันสามารถมีช่องว่างพอที่จะไปได้เขาขายกันราคาไม่ได้เต็มเหยียดเต็มมือมากนักพอเราซื้อมาแล้วเราสามารถเอาไปทำกำไรต่อได้จริงๆแล้วก็คือตามในหน้าเฟซในหน้าเพจหน้ากลุ่มต่างๆตามIG ต่างๆก็มีการขายเยอะแยะนะคะวันนี้เราก็ต้องหาข้อมูลว่าแต่ละเพจเนี่ยต้นไม้ชนิดเดียวกันทำไมราคาไม่เหมือนกันเราก็ต้องไปดูว่าราคาขายนี้เราจะเอาไปบวกกำไรต่อได้ไหมนอกจากนี้แหล่งซื้อเนี่ยไม่ใช่พอเห็นของถูกแล้วก็โดดใส่นะต้องระวังด้วยนะคะอย่างที่ติ้งบอกว่ามีมิจฉาชีพเยอะตรงไหนมีผลประโยชน์ไอ้ตัวแปลกๆพวกนี้มันก็จะมากันเยอะนะข้อที่3ที่เราต้องรู้นะคะก็คือข้อมูลต้นไม้กับการปลูกเลี้ยงต้นไม้ไม่เหมือนกันนะคะข้อมูลต้นไม้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้มีพื้นถิ่นหรือว่าสกุลนี้มีลักษณะจากถิ่นกำเนิดมาจากที่ไหนเช่นถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้ว่าข้อมูลต้นไม้นี้มันเป็นไม้ไฮแลนด์คุณซื้อมาเลี้ยงในพื้นราบในประเทศไทยอุณหภูมิไม่ได้สีก็ไม่เหมือนโชคร้ายก็คือตายไปเลยเนาะเพราะงั้นอันนี้ข้อมูลต้นไม้คุณต้องรู้หรือคุณจะต้องรู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้กำลังฮอตกำลังมาทำไมราคามันถึงแพงขนาดนี้มันหายากเหรอถ้าหากว่ามันไม่ใช่ของหายากมันมีกันอยู่ทั่วไปนั่นหมายความว่าข้อมูลต้นไม้นี้มันผิดปกติแล้วค่ะถ้าสมมติว่ามีคนมีเยอะๆแต่ว่าราคาเป็นหลักหลายๆล้านอันนั้นหมายความว่ามันเกิดความผิดปกติในตลาดละอาจจะเกิดการปั่นราคาหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่ามีคนทำให้ราคามันผันผวนเนาะเราต้องดูว่าไอ้ต้นไม้ชนิดเนี้ยมีอยู่ที่ใครบ้างมันอยู่ในประเทศอะไรประเทศนี้บางอย่างเนี่ยของในไทยมีนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าอยู่ต่างประเทศเป็นเอเคอร์สั่งเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่หมดจะมาเป็นคอนเทนเนอร์มากันเรื่อยๆแบบนี้เพราะงั้นข้อมูลต้นไม้นี้ถ้าเราไม่รู้เราก็จะกลายเป็นเหยื่อไปซื้อเดี๋ยวฉันจะเอามาขายนู่นเดี๋ยวมันมาอีกแล้วอีนี่ยังไม่ทันจะลดน้ำเลยอีนี่มาอีกแล้วแบบนี้ใช่ไหมเพราะงั้นเราต้องรู้ว่าที่ไหนมีอะไรใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอันนี้เราต้องรู้นะคะข้อ4ที่เราต้องรู้ก็คือแนวโน้มตลาดค่ะแนวโน้มตลาดเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเวลาเราดูหุ้นหรือดูทองถ้าหากว่ามีปัจจัยที่ว่าจะทำให้ต้นไม้ชนิดนี้มีราคาสูงขึ้นมีความต้องการมากขึ้นอันนั้นหมายความว่าแนวโน้มตลาดมันดีเพราะงั้นแนวโน้มตลาดที่มันดีเนี่ยต้องดูว่าของที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันจะทันขายในช่วงที่มันดีไหมคือซื้อในราคาที่มันยังไม่แรงมากแต่ว่าขายในราคาที่มันเริ่มขยับขึ้นนะไม่ใช่ไปซื้อในราคาที่มันสูงสุดแล้วค่อยไปซื้อมันก็ไม่ทันตลาดเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยมันกำลังจะเทลงแล้วนะคะเพราะงั้นเราต้องรู้จักมองแนวโน้มตลาดให้เป็นด้วยค่ะข้อสุดท้ายค่ะเราต้องคำนวณจุดคุ้มทุนให้เป็นค่ะจากเมื่อกี้นี้ที่ติ้งบอกว่าถ้าแนวโน้มตลาดเนี่ยเราดูแนวโน้มตลาดถ้าสมมติว่าแนวโน้มตลาดเนี่ย
มันดิ่งลงใช่ไหมคะเราต้องมาดูที่ข้อที่5ค่ะว่าเราจะคำนวณจุดคุ้มทุนได้ยังไงจุดคุ้มทุนที่พูดหนึ่งเนี่ยหมายความว่าพอราคามันถูกลงเราก็ต้องผลิตต้นไม้ให้มันได้จำนวนมากขึ้นจากซื้อมา1ต้นก็กลายเป็น2ต้น3ต้นเราก็ต้องใช้ความรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้มันใช้เวลาขยายพันธุ์2ต้น3ต้นนะใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเป็นต้นไม้ที่โตง่ายเขาก็บอกว่าอุ้ยโตง่ายจ้าตัดปุ๊บขายปั๊บเดือนหนึ่งออกใบ3ใบ4ใบอันเนี้ยถามว่าเรามีศักยภาพพอที่จะทำได้ไหมและณวันนั้นเราจะต้องทำกี่ต้นถ้าหากว่าราคาตลาดมันหล่นลงมานะถ้าสมมติว่าเราซื้อ 10,000แต่ณวันที่เราจะขายราคามันอยู่ที่ 8,000 เราขายยอดออกไปปุ๊บขายไปแล้วค่ะได้ 8,000 เหลือต่อแปลว่าเรายังขาดทุนอยู่อีก 2,000 จุดคุ้มทุนของเราจะต้องขยายไปอีก2ครั้งนะคะเราถึงจะได้กำไรกลับมาและอีก2ครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้เวลาอีก3เดือนถึง6เดือนราคามันอาจจะอยู่ที่ 5,000 หรือ 3,000 แล้วแต่ไม่มีใครบอกได้เนื่องจากว่าตลาดณเวลาเนี้ยมันมีความผันผวนมากเรียกว่าเช็คราคากันเป็นรายสัปดาห์รายวันกันเลยเนาะเพราะงั้นมันไม่มีราคาที่มันนิ่งมันไม่มีราคาที่มันมาตรฐานเราต้องคำนวณจุดคุ้มทุนให้ได้ค่ะเมื่อเราศึกษาหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมละฉันมั่นใจแล้วว่าฉันทำได้ฉันมีทุกอย่างพร้อมละ1 2 3 4 5เราก็มาดูว่าเราเหมาะที่จะเป็นนักลงทุนแบบไหนค่ะ1นักลงทุนระยะยาวกับนักลงทุนระยะสั้นค่ะนักลงทุนระยะยาวเนี่ยนะก็จะเป็นประมาณเหมือนกับโดยปกติแล้วเขาก็จะมีอาชีพที่เป็นเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มต่างๆอยู่แล้วเขาก็ทำอาชีพแบบนี้เป็นปกติเพราะงั้นเขาก็จะลงทุนแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนแล้วก็รอขายในอนาคตในระยะอีก1ปี2ปีข้างหน้าเขาสามารถรอได้อันนี้ไม่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเลยสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะเพราะว่าเขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วส่วนนักลงทุนระยะสั้นค่ะอันนี้แหละจะต้องมาบู๊กันเยอะหน่อยนักลงทุนระยะสั้นเป็นลักษณะที่ว่าทำกำไรแล้วก็ขายทำกำไรแล้วก็ขายทีนี้เมื่อมีผลกำไรนะคะต้องรู้เลยว่าถ้ามีผลประโยชน์ก็จะมีความเสี่ยงด้วยเราต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะซึ่งไม่มีใครพูดถึงเรื่องความเสี่ยงไม่มีใครอยากฟังในเรื่องนี้แต่ว่ามันคือเรื่องจริงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่มันไม่สามารถสมูทมันไม่สามารถแบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะมันก็จะต้องมีความเสี่ยงมีความเสียหายเพราะงั้นถ้าหากว่าเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นเราจะต้องมีความหูไวตาไวนะคะทำการตลาดเก่งๆมองแผนการตลาดได้ดีๆแล้วก็รู้จักศึกษาหาข้อมูลอัปเดตข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลาว่าสมมุติว่าเราจะซื้อต้นนี้มาดูซิว่ามาจากที่ไหนต่างประเทศเขามีเยอะๆมันควรจะทำไหมพวกนี้ค่ะมันไม่ใช่เฉพาะว่าหาข้อมูลเฉพาะกลุ่มในประเทศแคบๆนะคะเราต้องมีข้อมูลกว้างๆรู้ว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนมีจำนวนเท่าไหร่จะต้องเรียกว่าสายตาเนี่ยสอดสายหูเหอนี่จะต้องดีเลยแหละนะเพราะงั้นการลงทุนนะคะมีความเสี่ยงแต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมัวแต่ระมัดระวังก็เป็นแพนิคไม่ต้องทำอะไรกันพอดีแต่ถ้าสมมติว่าไม่ระมัดระวังกระโดดเข้าไปเล่นสุ่ม4สุ่ม5เกิดมันพลาดพลั้งเสียหายขึ้นมาจะทำไงเพราะงั้นให้เอาความระมัดระวังนะคะกับการตัดสินใจด้วยการที่เรามีการศึกษาแล้วเนี่ยนะเอามาผสมกันเมื่อใช้ทั้ง2 อย่างก็เราก็เริ่มลงมือทำนะคะติ้งลืมบอกไปอีกอย่างนึงนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คืออยากจะตั้งข้อสังเกตให้พวกเราลองสังเกตดูว่าสวนที่เขาเป็นสวนใหญ่ๆหรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเขาจะโฟกัสพืชแต่ละชนิดให้เป็นอย่างๆเพื่อที่จะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญค่ะเขาจะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาจะถ้าสมมติว่าเขาชอบอันเทเรียมนะเขาก็จะปลูกแต่อันเทเรียมให้เก่งแล้วเขาค่อยไปขยับเพื่อที่จะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะงั้นถ้าเราสามารถหาความชำนาญทำให้เกิดความเชี่ยวชาญทำให้เกิดความชำนาญได้แล้วเนี่ยนะคะความเสี่ยงมันก็จะลดลงด้วยค่ะโอเคค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือประสบการณ์ต่างๆที่ติ้งเล่ามาพูดมาเนี่ยนะคะมันไม่สามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ในวันเดียว
ในคืนเดียวไม่ใช่ตื่นเช้าขึ้นมาฉันเก่งเลยเก่งทุกเรื่องเก่งทุกสิ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันเกิดจากการสะสมประสบการณ์การเรียนรู้นะไม่ว่าเราจะทำพลาดบ้างสำเร็จบ้างอันนี้เราก็ต้องเอามารวบรวมเพื่อเป็นประสบการณ์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักมีความระแวดระวังในสิ่งที่คนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนเขาเตือนจิ้งจกทักเขายังต้องหยุดนิดนึงคิดนิดนึงนะค่อยๆสร้างค่ะถ้าเราได้นับ1เราก็จะได้นับ2ค่ะแต่ถ้าเราไม่เริ่มนับเราก็จะยังไม่ได้อะไรเลยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ติ้งปิดคลิปกันไปด้วยคำอวยพรละกันนะว่าขอให้ทุกคนสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะแล้วก็หาความรู้ขวนขวายหาความรู้นะคะ Google มีก็กดเข้าไปแล้วเราก็จะทำให้เราเกิดประสบการณ์นะเอาไปลงมือทำค่ะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอุ๊ยไม่ใช่10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือเราไปลงมือนะเอาใหม่นะอ่ะได้แล้ว ได้อย่างเงี้ยแหละ